ใช่เลยนะคลิปแมวใน YouTube มันไม่เย้ายวนปิปี้มากพอคลิปเสียงของเจไดมาดูกันนะครับเบนเปิดเสียงอันนี้คลิปแมวทั่วไปคลิปแมวทั่วไปคลิปเสียงแมวทั่วไปนะคะไม่ยั่วยวนมากพอคลิปเจไดเปิดคลิปเจไดแล้วโอ้โหพี่เสียงพี่เจไดมันยั่วยวนจริงๆเลยไปเลยอ่ะเสียงคลิปแมวไอ้นี่ใน YouTube ไม่เอา